It's for the video. Für YouTube. Für YouTube. Hat Atti doch gestern gemacht. หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีนั่งคุยกันถามคำถามแล้วก็ให้เขาตอบเกี่ยวกับเรื่องการทำงานของเขาในระหว่างการพูดเนี่ยเขาก็จะพูดภาษาอังกฤษแล้วก็เดี๋ยวจะมีการแปลให้ฟังนะจะได้ไม่ต้องห่วงว่าแบบจะเข้าใจไหมว่าไงแล้วก็ใครมีคำถามก็ถามได้นะมีนะอย่างนั้นถ้าเกิดหมดแล้วบอกได้โอเคได้ค่ะขอแนะนำศิลปินก่อนคนแรกนี่คือDanni Schwaag Okay, you can start your presentation. Thank you. Thank you all for coming. And thanks also to Atti and the team of the gallery for having me here. I will introduce myself and start with my work Foam, which you see in the front of the gallery. So I'm a German-based artist, and I studied after a trainee as a goldsmith. I studied in Ida Oberstein. It's a tiny village. Oh yeah, it's a very tiny town in a valley. I studied jewelry design, and then I started there working with shell. So this is shortly my trained education. ด้านนี้เขาบอกว่าเขาเป็นศิลปินที่เบสอยู่ที่ประเทศเยอรมันเขาก็เทรนเป็นคนทำเป็นจิวเวลรี่คนทำจิวเวลรี่กับโลหะนะคะหลังจากนั้นก็ไปเทรนต่อกับโรงเรียนที่อีเดลเบอร์สไตน์เป็นเมืองเล็กๆอยู่ในใจกลางของเยอรมันแล้วเขาก็จะพูดถึงงานของเขาชุดโฟมเนี่ยคือชุดที่อยู่บนโต๊ะข้างหน้า So the school is, this is known for stone cutting and for gemstone design, and in my first semesters I also worked with stone, but then it came that I found the shell, and I wanted to work with a more organic soft material, and this was my first piece I did out of the shell. So I cut out all these rings which you see on the right side from one shell, and this was my first pearl necklace. It was we had a special topic. It was called Homeland, and I was working with black and white photos, and there were always old ladies with pearl necklaces, and but I wanted to do a pearl necklace on my own, so that's how I developed out this piece. เขาบอกว่าที่โรงเรียนเนี่ยค่ะอีเดลเบอร์สไตน์เนี่ยเป็นโรงเรียนที่จะเน้นการสอนเกี่ยวกับการแกะสลักหินหรือว่าการทำงานกับหินเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าเขาก็มีความสนใจว่าถ้าเผื่อเขาไม่แกะสลักหินแต่ว่าแกะสลักวัสดุที่มันอ่อนกว่านั้นอย่างเช่นเปลือกหอยจะเป็นยังไงเขาก็เลยเริ่มทำการศึกษาแล้วเส้นเมื่อกี้เป็นเส้นสร้อยเส้นแรกที่เขาทำงานกับเปลือกหอยตอนที่สมัยเขาเป็นยังเรียนอยู่เลยนะตอนนั้นมีธีมการทำงานคือเกี่ยวกับเรื่องโฮมแลนด์เรื่องเกี่ยวกับบ้านหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็ดูในรูปส่วนใหญ่ก็จะมีรูปคนใส่สร้อยมุกเขาก็เลยคิดว่าเขาอยากจะสร้างสร้อยมุกในบริบทของเขาเองก็เลยเป็นสร้อยมุกที่เห็นเมื่อกี้เป็นการตัดเปลือกหอยออกมาให้เป็นชิ้นส่วนแบบที่เห็นเมื่อกี้ค่ะYes, and then I started collecting shells in different shapes, different types, and so that's how my shell collection grew. เขาก็เริ่มเก็บสะสมเปลือกหอยหลายๆขนาดหลายๆสีหลายๆแบบ So these are bigger size like these, and in the picture before you have also very small ones, and friends and everybody brought some shells for me from holidays, and so this is a part of my shell collection. มันก็จะมีทั้งเปลือกหอยเปลือกใหญ่เปลือกเล็กแล้วก็บางทีเพื่อนเขารู้ว่าเขาสะสมเวลาเขาเดินทางไปไหนเจอเปลือกหอยเขาก็จะเอามาฝากด้วย Yeah, and then with the new series, so the foam series I developed in 2020, which you see in front of the table. And when I look for shells, or when I
when I need a new shell and I looked up in the internet mother of pearl or a shell, a special kind of shell, then often the internet shows shells and inside the shell are lying soaps. Like people in the bathroom, they have there lying a shell and inside the shell dish there is a soap. So, yeah. เขาบอกว่างานชุดที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะเป็นงานแกะสลักสบู่ซึ่งเขาเริ่มทำในปี 2020 ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยเขาก็ทำการเซิร์ชหาเปลือกหอยบนอินเทอร์เน็ตหา material ในการทำงานเนาะเวลาเขาเซิร์ชเนี่ยส่วนใหญ่สิ่งที่เขาเห็นก็คือคนขายถาดใส่สบู่ที่ทำจากเปลือกหอยเขาก็เลยมา develop ความคิดอันนั้นต่อมา Yep. Yeah. So then I started in these pictures you see I started to shape out and engrave out this pearly surface on the shell. It's also somehow this that I overdo it, or how you say when you put it onto the limit, because normally these shells are also growing inside the shell. The pearls are growing inside the shell. อันนี้เขาก็เลยเริ่มใช้ตัวฟอร์มของเปลือกหอยอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าเขาเริ่มที่จะแกะสลักด้านนอกของเชลด้านนอกของไอ้เปลือกหอยอันเนี้ยแต่ว่าเนี้ยเขาตั้งใจทำให้มันมีเม็ดกลมๆรูปทรงที่มันเยอะๆพวกเนี้ยเพราะว่าเขาเหมือนว่าบางทีถ้าเกิดเราพลิกเปลือกหอยออกมามันอาจจะมีไข่มุกอยู่ข้างในก็จะเป็นอารมณ์ที่ว่าไข่มุกมันอยู่ด้านนอกของเปลือกหอยด้วย And when the Corona time started, the COVID in 2020, I took out my hotel soaps from traveling. The soaps I collected during travel, or also friends brought me soaps from their holidays. So now I came back to this, what I told you in the beginning, that I then shaped the soaps like I shaped the mother of pearl, because I wanted to give the soap much more value, that you have a really nice soap bar during washing your hands, because you always had to wash your hands, and also this action during Corona. เขาบอกว่าเขาก็เลยกลับไปมองย้อนสิ่งที่เขาสะสมมาก็คือเป็นไอ้พวกสบู่ที่เวลาเขาเดินทางในโรงแรมต่างๆเนี่ยเขาก็จะเก็บสบู่พวกนี้มาเขาก็จะมีคอลเลกชันของเขาบางทีเพื่อนเขารู้ว่าเขาเก็บก็เหมือนเปลือกหอยนะคะเพื่อนรู้ว่าเขาเก็บก็เลยแบบเอามาฝากด้วยเพราะฉะนั้นเขาจะมีคอลเลกชันของพวกนี้อยู่เขาก็เลยเริ่มที่จะเอาสบู่เนี่ยมาใช้ในการสร้างงานให้มันเหมือนว่า texture คล้ายๆกับตัวเปลือกหอยเพิ่มมูลค่าทางความคิดให้กับตัวสบู่เนี่ยว่ามันมีคุณค่าเหมือนกับว่าเป็นไข่มุกหรือว่าเป็นเหมือนเปลือกหอยมุกอะไรประมาณนั้นแล้วก็ในขณะเดียวกันในช่วงนั้นช่วงที่มันมีโควิดเนี่ยเขาก็จะรณรงค์ให้ทุกคนต้องถูสบู่ที่มือเขาก็เลยคิดว่าถ้าเปิดถูสบู่เนี่ยแล้วตัวสบู่เนี่ยมันมี texture ที่มันน่าสนใจมันก็อาจจะน่าสนใจด้วย Yep. Yeah, so here you see some different kinds of soaps I engraved, and then there is also a brooch. And after maybe, I don't know, but maybe after 1 year hand washing, then there is just left over the frame of the brooch when the soap is gone. I don't know how long it takes. Yeah. เขาบอกว่าส่วนใหญ่ sorry. No. ส่วนใหญ่เขาก็จะแกะก้อนสบู่ออกมาเป็นชิ้นๆวางคู่กับตัวห่อตัวกล่องของมันนะคะแต่ว่าบางอันเนี่ยเขาก็มาทำเป็นเครื่องประดับอย่างชิ้นนี้เป็นเข็มกลัดซึ่งเขาก็บอกว่าเข็มกลัดเนี่ยในความเป็นจริงถ้าเกิดคุณมาใช้เป็นสบู่เนี่ยถูไปถูมาในที่สุดแล้วมันอาจจะเหลือแค่ตัวเฟรมเงินที่เป็นตัวเฟรมของตัวสบู่ก็ได้เขาก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง Yeah, because I also like then how this material, how it changes after time. So I mean, it started already when you wash your hands one time with that soap bar, and then how this looks like, and all these steps, like
เขาก็ชอบความที่ไม่ยั่งยืนของตัววัสดุที่ว่าเราเอามันมาใช้ไปเรื่อยๆแล้วมันจะเหลืออะไรสิ่งที่เหลือมันคืออะไรแล้วก็ถ้าเผื่อเราเอามาใช้เป็นสบู่มันก็อาจจะไม่เหลืออะไรเลยก็ได้ This is now a picture. This was actually a video, but it's also nice like this. This is how you can see a bit how I work with it. So it's very dusty and it's also of course very smelling, and some soaps have a quite ugly smell and some have a nice one. But yeah, it's of course necessary to wear a mask. เขาบอกนี่ก็เป็นกระบวนการทำงานว่าจะเห็นว่าเขาใช้เครื่องมืออะไรในการทำให้เกิด texture ที่เราเห็นอยู่นะคะเขาบอกว่าเวลาทำงานเนี่ยมันก็จะมีไอ้พวกเศษฝุ่นเศษผงอะไรค่อนข้างเยอะแล้วก็ตอนทำงานเนี่ยสบู่บางก้อนสบู่ในโรงแรมเนาะบางก้อนก็เหม็นบางก้อนก็หอมเพราะฉะนั้นการทำงานก็เป็นประสบการณ์อีกแบบหนึ่งอันนี้มันเป็นวิดีโอนะคะลองดูได้ now it's working. แล้วก็ในการทำงานก็ต้องใส่หน้ากากเพราะไม่งั้นฝุ่นมันก็จะเข้าไปในจมูก Okay.ก็จะประมาณนี้ Yeah. So that was a short explanation about the foam series, but after the talk or when we both finished, we can also have a look, and it's sometimes also easier to be near to the piece too. And then we can also touch it carefully. The second series I'm showing here, it's the one on the wall. It's called Solo Movement. And this series is based on an experimental ballet. It's a triadic ballet from Oskar Schlemmer. It's an artist and it's based to the Bauhaus. Okay, let me translate. อันนี้ก็เป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่เขาแสดงอยู่บนผนังนะคะอันนี้ชื่อว่า Solo Movement อันนี้ก็จะเป็นซีรีส์ที่เบสออกมาจากการเต้นบัลเล่ในยุค Bauhaus นะคะOskar Schlemmer มันเขาก็จะเหมือนว่าดีไซน์แบบคอสตูมอะไรทำนองนี้ให้กับนักเต้นบัลเล่ Yeah. I took that because I'm also very much interested into dance and into experimental dancing, and I was also dancing and also on the stage at the Bauhaus, not performing a dance but to visit this. And I really like his idea of dancing, or you can see it here, or triadic first means, of course, it's everything considered on three. So it's the three geometric forms he's using, like circle and triangle and cylinder. Very abstract. Okay. And then it's in his costumes, like that the costumes are moving the dancers, not the dancers are moving the costumes. They are very restricted. Strict. Okay. Let me try to Yeah. do the เขาบอกว่าเขามีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องการเต้นเพราะว่าเขาเองก็ชอบเต้นด้วยแล้วเขาก็ได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมเวทีการแสดงของ Bauhaus นะคะแล้วก็ได้ไปเห็นชุดนี้เขาบอกว่าการเต้นแบบนี้มันเป็นการเต้นแบบค่อนข้างจะเป็น experimental เป็นการทดลองโดยที่ตัวศิลปินเนี่ยใช้รูปทรงแค่3รูปทรงในการดีไซน์คอสตูมขึ้นมารูปทรงกลมรูปสามเหลี่ยมแล้วก็รูปกระบอกแล้วก็รูปทรงพวกนี้มันจะบังคับว่าเราสามารถเคลื่อนไหวได้ยังไงบ้างการเต้นจะเป็นยังไงบ้างมันก็เลยน่าสนใจตรงนั้นแล้วนี่คือชุดที่เขาออกแบบสำหรับเต้น So there are still some in Stuttgart or in the south of Germany. There was this year a big exhibition about it. It was 100 years anniversary, and I went there to see the figurines. They are still there, like, yeah, it's now 100 years. It was in the 1920s when he developed this experimental ballet, the triadic ballet. บาเล่ที่เขาพูดถึงเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 9020 แล้วก็
ที่สตุตการ์ดเขาก็มี exhibition ที่เอาตัวพวกหุ่นที่แต่งตัวชุด experimental พวกนี้มาแสดงที่สตุตการ์ดเขาก็เลยได้ไปดูแล้วก็มันเหมือนว่าเป็นแบบไอเดียที่แบบค่อนข้างจะล้ำในสมัยนั้นด้วยที่เหมือนเรื่อง performance art เลยเนาะ Yeah. Yeah. And then here are again I start with some materials I was working with. This is a material also from the 1920s. It's called galalit. It's Greek and means milkstone. It was a pioneer of plastic. So it was like 1900 from 1900 to 1920, like the same time when there was also this triadic ballet developed. So that was also a reason why I chose to work with this material. Okay. อันนี้ก็เป็นตัววัสดุหลักที่เขาเอามาใช้ในงานชุดนี้นะคะตัวที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยมันจะเป็นพลาสติกชนิดหนึ่งมันเป็นจุดเริ่มต้นของพลาสติกที่ชื่อว่า galalit มันก็จะเกิดขึ้นแล้วก็ถูกใช้ในช่วงยุคเวลาเดียวกันกับที่มีงานบาเล่อันนั้นปีประมาณ1920เขาก็เลยเลือกที่จะใช้เพราะว่ามันมีทั้งเรื่องสีสันที่มันไปด้วยกันได้แล้วก็เรื่องลิงก์เกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ okay. แล้วก็เมื่อกี้อีกอันหนึ่งที่เขาใช้ก็คือเปลือกหอย Go ahead. Yeah. I have to switch to here. Here you see then some work in progress photos. I'm working like I'm puzzling with the forms. I like this idea of this taking the geometric forms and then to abstract them, and so my pieces are a kind of abstract interpretation of these figurines which you saw in the picture when I started. So I combine the galalit also with mother of pearl. อันนี้ก็เป็นกระบวนการทำงานของเขาซึ่งเขาก็เอาไอ้พวกตัวชุดเรขาคณิตจากชุดของนักเต้นบัลเล่ต์เมื่อกี้เนี่ยเอามาทำให้มันเป็นนามธรรมมากขึ้นเอามาทำให้มันดูโฟลว์มากขึ้นแล้วก็เป็นการเหมือนเอาจับชิ้นแต่ละชิ้นมาเป็นพัซโซลมาต่อกันแล้วก็สร้างคอมโพสิชันขึ้นมาก็จะมีตัวแกลลิสกับตัวเปลือกหอยที่เขาเอามาใช้เป็นวัสดุหลัก and you also use enamel pieces yes แล้วก็จะมีชิ้นงานที่เป็นการ enamel ลงยาร้อน yeah. So here you see some pictures from my table and some sketches, and it's always like a big puzzle, and I'm very much interested in finding compositions and having the forms and colors and to combine them. I mean, it's for me a never-ending story. I mean that to take geometrical forms and to find, for me, a good combination. ว่าสำหรับเขานี่มันเป็นการสนุกมากที่เอาชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยมาประกอบกันเพื่อจะหา composition ที่มันสวยงามแล้วก็มันก็ฟรีในขณะเดียวกันก็เป็น process การทำงานที่สนุกสำหรับเขา And here then I started somehow in between, so I finished already some objects. Not each piece which is on the wall is a brooch. They are brooches and wall objects. And then I cut out forms again in paper. And here you see the lightning for screen printing. So I made screen prints. So I went back to the two-dimensional form and also to fine art. สิ่งที่เราเห็นเมื่อกี้ค่ะรูปแรกก่อนเนี่ยนะมันคือกระดาษที่ถูกตัดเป็นรูปทรงเดียวกับรูปทรงที่เขาเอามาทำเป็นอ็อบเจกต์นะคะชิ้นส่วนพวกนี้เขาก็เอามาวางบนสกรีนที่สำหรับทำสกรีนพรินท์แล้วก็เปิดไฟแล้วก็เขาก็กลับการทำงานของเขาจากการทำงานที่มันเป็นเหมือนคล้ายๆคราฟต์เบสกลับมาที่ไฟน์อาร์ตคือการทำสกรีนพรินติ้ง Yeah. And here are some also, how it looks like. That's now on the screen. And I was also playing with the forms on the screen. So
every screen print is different. They are all unique pieces, so not the initial idea of print is, of course, to have an edition, to have like doing 100 in. But I wanted to have every unique, and I was also playing on the screen. I mean, under this screen, there are these forms, and I was playing around. And so here on the screen prints, you see all the different เขาบอกว่าในการท combinations. ำในการทำพริ้นของเขาเนี่ยความเข้าใจทั่วไปของคนคือการทำพริ้นคือการทำหลายๆ edition ขึ้นมาแต่สำหรับเขามันเป็นเหมือนโมโนพริ้นมากกว่าทำชิ้นเดียวอันเดียวที่มันแตกต่างออกไปเพราะฉะนั้นงานทุกอันที่ออกมาเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันเลยเขาก็สนุกกับอย่างที่ว่าการจัด composition การจัดวางงานYeah, here you see again the paper forms I had, and on the right side all the finished pieces. อันนี้ก็จะเห็นตัวกระดาษที่เมื่อกี้เขาไปจัดวางเพื่อจะทำตัวพริ้นท์นะคะแล้วก็ด้านขวาก็คืองานที่เสร็จแล้วเป็นชิ้นงานที่จะเห็นอยู่ได้ข้างหน้า Yeah, in this series, because I really I wanted to show, or I wanted to combine all these different parts of art, like the applied art and fine art and performative art. This was important for me in this work, and the moving of the dance or of the figurines. I mean, you can see in some pieces something figurative or not. This is like how you see it. But I always see the movement. With the Galalit, for me, it's possible when I heated it up a little bit, I can form it. It's mealable. So that's was for me very good to have that material in the work. สำหรับเขาว่าการทำงานชุดนี้เป็นเหมือนการเอารวม apply art fine art แล้วก็ performance art เข้ามาด้วยกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือการสร้างให้เห็น movement การเคลื่อนไหวออกมาในชิ้นงานของเขาในชิ้นงานที่สำเร็จแล้วเนี่ยค่ะเขาบอกว่าตัวกาลาลิสเนี่ยเขาสามารถที่จะใช้ความร้อนแล้วก็ดัดมันให้เกิดความโค้งให้เกิด movement ขึ้นมาได้เขาก็เลยบอกว่าเป็นข้อดีที่แบบได้ใช้ตัววัสดุตัวนี้ในการทำงาน Yeah, that was my presentation. And when we are also there in front of the wall, we can also look at the back side of the pieces. This is for me also always interesting. Yeah, and to see it in real. เดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวพอคุยเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูงานแล้วก็เราสามารถจะดูด้านหลังของงานด้วยเพราะว่าการทำงานในด้านหลังก็สำคัญโอเคค่ะขอบคุณค่ะ Thank you Danni. Thank you for listening. Thanks a lot. So next one we have Yutaka คนต่อไปนะคะ Yutaka Minegishi. Yutaka. You have to give him it. Yeah. Is it like? Okay. I'll do a quick intro. ยูทากะเป็นศิลปินชาวญี่ปุ่นนะคะแต่ว่าเขาเบสอยู่ที่เมืองมิวนิกประเทศเยอรมันอยู่ที่มิวนิกมา20 กว่าปี How many years have you been in Munich now? I stopped counting. You stopped counting. No, yeah. มีนิ้วเกือบจะไม่พอแล้วนิ้วมือนิ้วเท้า 27 years. 27 ปีอยู่ที่มิวนิกงานนิทรรศการที่ยูทากะแสดงเนี่ยค่ะจะเป็นงานนิทรรศการชื่อชวงจะเป็นศิลปิน2ท่านคือยูทากะและอีกท่านหนึ่งคือซันราคันโยลี่แต่ว่าซันรามาไม่ได้ซันราจะเป็นวาดภาพอยู่ที่ติดอยู่เพราะฉะนั้นก็จะมียูทากะมาคนเดียวเดี๋ยวยูทากะจะคุยเกี่ยวกับงานของเขาที่ชุดนี้จะชื่อว่า rings หรือว่าแหวน Hello everyone, Yutaka Minegishi is my name. Hello. First of all, thank you for having me, ATTA. I have exhibited here by ATTA Gallery. There was a different place from here, but 2016, I guess. And we planned this exhibition actually 2020, but because of the COVID, postponed. And I'm finally again in Bangkok. I'm very thrilled to be here, and thank you very much. And also thank you for coming, all of you.
Now I start my presentation. As you can see, maybe some of you have already seen what I'm presenting right there. Like I make rings mostly, mostly carved ring, maybe. ยูทากะเป็นศิลปินที่เคยทำงานกับอัตตาแกลเลอรี่มาแล้วในอดีตนะคะเคยจัดนิทรรศการไปกับเราในปี 2016 ที่พื้นที่เก่าของเราแล้วก็เราก็คุยกันว่าจะมีงานจัดนิทรรศการของเขาอีกในปี 2020 แต่เป็นเพราะโควิดเนี่ยก็ถูกเลื่อนมาเรื่อยๆแล้วในที่สุดเราก็มี exhibition ของเขาได้การทำงานของเขาส่วนใหญ่จะเป็นการทำงานกับแหวนเพราะนั้นเดี๋ยวเขาจะให้เราดูงานของเขา And I don't draw, I don't make models. I don't even have an imagination what I'm going to make now. But I start always in the direct final material without planning. And I even try not to imagine what I'm going to make now. ในการทำงานของเขาเนี่ยเขาไม่มีการวาดสเก็ตหรือว่าวาดแบบหรือว่าคิดล่วงหน้าไว้เลยว่าจะทำอะไรบ้างแต่ว่าการทำงานของเขาคือการเหมือนการ attack ตัว material เลย material ก็จะคือเป็นบล็อกของไม้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่แล้วเขาก็จะเริ่มทำงานเขาพยายามที่จะไม่คิดล่วงหน้าว่าเขาอยากจะให้งานมันออกมาเป็นยังไง Like a ring like this is carved out of ebony. Ebony is the hardest wood and also very heavy wood. You don't see any pattern in it, and it even sinks in the water because it's so dense and heavy. And I quite liked it because of this neutral thing. It doesn't even look like a wood. And I didn't want to do a square thing or so. I mean, what is it? But it became like that. It is a form when it's laying, and when it stands, looks like this. อันนี้เป็นแหวนที่ทำจากไม้ที่เรียกว่าแอบโบนีหรือว่าพญางิ้วดำหรือเปล่าไม่แน่ใจภาษาไทยนะคะเขาบอกว่าไม้อันนี้เป็นไม้เนื้อแข็งที่แบบแข็งที่สุดเพราะฉะนั้นกระบวนการทำงานเนี่ยมันก็จะมีวิธีการที่มันค่อนข้างจะละเอียดกับงานเพราะไม้มันจะไม่มีเกรนมันจะแบบดูเรียบไปเลยแล้วด้วยความที่ไม้มันมีความแน่นมากมันจมในน้ำเลยด้วยซ้ำเขาบอกว่าการทำงานเนี่ยเขาก็พยายามที่จะเนี่ยเป็นบล็อกออกมาอยากจะให้มันเกิดฟรีฟอร์มขึ้นมาโดยที่ไม่ได้จำกัดว่ามันจะต้องเป็นเหลี่ยมหรือว่ามันต้องเป็นโค้งอะไรยังไง I'm always interested that deciding by working, by carving, there's suddenly, while carving, there's some edge appears or the curve or lines, where it will go or maybe it will disappear or maybe it will meet with the other lines in some point. And I never know before. I never know during the process, but it's during the process I will chasing the lines and carve and I must say that most of my colleagues make works with the adding process, like a building process, like a building a structure of houses, like soldering things together, riveting and laying and stuff. But I'm scraping off, reducing. I don't need this corner. I don't need that line. So getting off, reducing. เขาบอกว่าในการทำงานเนี่ยบางทีเขาใช้มือทำงานเนี่ยตะไบหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะไม่รู้เลยว่าเส้นต่อไปจะไปตรงไหนเส้นต่อไปจะเป็นเส้นโค้งจะเป็นเส้นตรงจะมีมุมเกิดขึ้นไหมจะไปบรรจบกันข้างบนไหมหรือว่าอะไรยังไงแต่ว่าการทำงานของเขาเนี่ยมันก็จะโฟลว์ไปแบบนั้นแล้วระหว่างการทำงานมันก็จะค่อยๆเห็นไปเองว่ามันจะไอตัว material กับกระบวนการทำงานมันก็จะ lead ไปว่ามันจะไปทางไหนแล้วเขาก็บอกว่าการทำงานของเขาเนี่ยแตกต่างจากการทำงานของศิลปินหลายๆคนที่ทำงานจิวเวลรี่ในแง่ที่ว่ามันจะเป็นการเพิ่มเติมชิ้นส่วนอะไรเข้าไปไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมการอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะมันเพิ่มเติมขึ้นไปแต่ว่าของเขาเนี่ยเป็นการลดทอนวัสดุจากที่มันเป็นบล็อกก้อนๆมันเนี่ยค่อยๆลดทอนออกไปลดทอนมุมลดทอนเหลี่ยมอะไรประมาณนั้น Oh, I think actually I do have this ring here. ชิ้นนี้มีอยู่ที่นั่นชิ้นนี้ก็ ebony เหมือนกัน And I do believe that it's not that I have my ego again. Me giving my form to the material. I don't think so. It's other way. I think I'm fully inspired from the material and which appears, in its form through me. So I'm not giving the form to it.
material is becoming the form it wants to be. เขาบอกเขาไม่คิดว่าตัวเขาเองเป็นคนสร้างฟอร์มต่างๆขึ้นมาเขาบอกว่าตัววัสดุเนี่ยเป็นตัวกำหนดให้เขาสร้างฟอร์มอะไรขึ้นมามากกว่าเหมือนเขาแบบอันล็อกสิ่งที่อยู่ข้างในไอ้ตัวก้อนนั้นออกมา It has some hole in it. I think I do have a similar one with a different material. I mean, most of my pieces are unique, the single one. I don't repeat usually, but it happens to be, I make somehow. I'm not repeating, but sometimes after years, I made this one like 15 years ago, and this year I made a similar one without thinking about it. So it happens also. ว่าอันนี้มันจะมีแหวนที่อยู่ข้างในเป็นอีกวัสดุหนึ่งนะคะที่หน้าตาจะคล้ายๆกับอันนี้ซึ่งบางทีเขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาอยากจะทำแหวนหน้าตาอันนั้นออกมาแต่ว่าหลังจากที่พอเริ่มทำไปแล้วเนี่ยมันก็กลับมาหาเขาเองโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจไม่ได้แพลนเอาไว้แต่ว่าแหวนของเขาแต่ละวงเนี่ยก็ถือว่าเป็นยูนิคเพราะว่ามันไม่ได้ถูกทำซ้ำขึ้นมาจากโมแล้วก็เขาไม่สามารถที่จะทำแหวนให้มันเหมือนกันเด๊ะออกมาได้เลยเพราะว่าอย่างที่ว่าเขาไม่ได้วางแผนมาก่อนแต่เขาอาจจะมีภาพจำอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้Once, my master said the most beautiful line appears just once. You shouldn't go either too far or stop too soon. เขาบอกอาจารย์ของเขาเนี่ยเคยบอกว่ารูปฟอร์มที่สวยที่สุดเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้แค่ครั้งเดียวในช่วงวินาทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อคุณเหมือนว่าสไลซ์มันออกไปเยอะเกินมันก็เกินไปแล้วหรือว่าคุณหยุดเร็วไปมันก็ไอ้รูปฟอร์มที่มันสวยที่สุดเนี่ยมันอาจจะยังไปไม่ถึง最も美しい線は一度しか現れない。ね、削りすぎてもダメ、削り足りなくてもダメ。はい。ちょっと待ってちょっと待ってแปลแต่เมื่อกี้นี้พี่เจ้อธิบายโอเคแล้ว No, I'm just kidding. ระบายเรื่อยๆใช่ไหมคะแล้วก็จุดนั้นที่สวยมากเดี๋ยวแบบเลยอีกโอ้แต่ระบายไม่ได้ที่เหมือนคอมพิวเตอร์จะระบายได้ใช่ไหมคะแต่ว่าอายาก็มีเป็นที่ดีสุดอะไรตรงนั้นอะไรอย่างนั้นกันประมาณนั้น Did I say that? Did I say that really? Yeah, it's the shortened version. Yeah. Lost in translation. Like I said before, material, appears as material decides its form. I said before, like this is a good example. This is ivory from mammoth. Not normal ivory, but from mammoth. You can see the pattern in it. So you can see it's a whipped cream form I made just because of the material, Yeah. It has really nice, soft, smooth surface. อย่างที่เมื่อกี้เขาบอกว่าตัววัสดุเนี่ยมันเป็นตัวกำหนดหรือว่าบอกเขาแนะเขาว่ารูปทรงรูปฟอร์มมันจะเป็นยังไงอย่างอันนี้มันคือวัสดุที่เป็นงาของแมมมอสนะคะเขาบอกว่าพอเขาเห็นงาของแมมมอสแล้วเนี่ยมันก็จะมีลายของมันอยู่เนี่ยเขาเห็นแล้วเขาก็นึกถึงวิปครีมมันก็เลยออกมาเป็นลักษณะที่แบบเหมือนเป็นวิปครีมสีอ่อนๆอะไรประมาณนี้ I never came up to this form without this material. เขาบอกว่าเป็นเพราะว่าไอ้ตัว material อันเนี้ยทำให้เขารู้จักฟอร์มนี้ขึ้นมา Oh, this is another form. Momo? And like I said, I don't make models. I don't draw before. It's always directly. That means I make lots of waste. At the end of the day, I have nothing left. I went too far. Like I said, I broke it maybe to get this thin, or I have many drawers like this. I call it the elephant graveyard, where all rings lands, which is not turned to be to presented. อย่างที่ว่าเขาไม่ได้วางแผนในการทำงานไม่ได้วาดแบบไม่ได้อะไรมาก่อนแล้วก็อย่างรวมกับที่ว่า
ฟอร์มที่สวยที่สุดมันเกิดขึ้นได้ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นเขาจะมีงานที่มันเป็นรีเจคกันเนาะงานเสียงานพังอะไรค่อนข้างเยอะแล้วเขาก็จะมีลิ้นชักที่เขาเรียกว่าเหมือนหลุมสุสานงานพังอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน Mammut Friedhof. Friedhof. Ja. This is a little different. It's also carved ring, but it's a different. It's made out of my childhood memory. As a child, I think it's similar in Thailand. In Japan, I come from Japan. The beetles, the insect beetles with the big scissors, they are really treasure for boys, to collect, to catch them, and they're hard to find, hard to catch. When I was a small child, I found the big one on the tree. I climbed up, I caught it, and it bit my finger and flew away. So for many years, I had holes in my finger. It's still biting me. โอเค อันนี้มันเป็นดูมัน abstract หน่อยแต่ว่ามันเหมือนเป็นด้วงอะไรช้างสักอย่างหนึ่งด้วงงวงช้างค่ะเขาบอกว่าเขาโตมาที่ญี่ปุ่นเนี่ยเด็กผู้ชายก็ชอบเก็บตัวด้วงพวกนี้มาเล่นเขาเห็นอยู่บนต้นไม้เขาก็ปีนขึ้นไปจะไปหยิบตัวด้วงอันนี้ออกมาแต่ว่าโดนตัวด้วงหนีบนิ้วเขาก็เลยจำเป็นความคิดว่าตัวด้วงหนีบนิ้วเขาก็เลยทำแหวนที่มันเหมือนอารมณ์แบบว่าด้วงยังหนีบนิ้วอยู่อะไรประมาณนี้ And this is the exceptional one. Like I had a concept before. Like this is the exception. แต่อันนี้ก็เป็นกรรมวิธีการทำงานที่ต่างจากที่ทุกที่ที่เขาทำเพราะว่าอันนี้เขามีอยู่ในหัวแล้วว่าเขาอยากจะทำด้วงงวงช้าง Then I started to work and did little expand the material. I work with stones. It's a rock crystal ring. เขาก็เริ่มเหมือนทดลองวัสดุอื่นๆมากขึ้นตอนแรกๆจะเป็นไม้ซะส่วนใหญ่ตอนหลังจากนั้นก็อันนี้ก็จะเป็นหินเขี้ยวหนุมานใช่ไหม rock crystal Agate. agate I think I have an agate ring there. Gray agate. อันนี้ก็ agate เหมือนกัน Did you develop the series after your time in Ida Oberstein? No? Yeah. เมื่อกี้ที่บอกว่าดานี่เขาเรียนที่โรงเรียนชื่อที่ Ida Oberstein ใช่ไหมคะที่เป็นมีชื่อทางด้านหินยูทากะก็ได้ไปทำเวิร์กช็อปหรือว่าได้ไปมีประสบการณ์ที่นั่นเหมือนกันเขาก็เลยเริ่มเอาหินเข้ามาทำตรงนี้ด้วย Sometimes it's hard to see. It's a ring, but they're all rings. It's a popo. It's a bud. อันนี้เป็นก้น So rock crystal again. นี่ pot So here I also have some stone rings, but I also have some. A few years ago I started to cast also, which I've never done before. I used to hate it, but now I fell in love with it. It's like carving wood or mammoth tusk or horn, whatever. It's this really primitive thing. People in 10,000 years ago they did the same. Same with the stone rings, but the cast is different. But still, I'm carving the block of wax, which is casted, the stainless steel. ใน exhibition เนี้ยก็จะมีงาน2ส่วนงานที่เป็นการแกะสลักวัสดุของธรรมชาตินะคะกับอีกชุดหนึ่งจะเป็นงานที่เป็นงานหล่องานหล่อเนี่ยเมื่อก่อนเขาจะปฏิเสธงานหล่อมามากเลยแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยเขาก็อยากจะทดลอง expand ดูว่างานของเขาจะไปทำอะไรได้บ้างเขาก็เลยแกะ wax แล้วเอา wax เนี่ยไปหล่ออีกทีหนึ่งอันนี้เป็น stainless steel It's 18 karat gold. อันนี้เป็นทอง From a different angle. And after working with metal, I met the amber as a material, which I really fell in love with them. This was before the Schmuck. This was 2 weeks before the Schmuck, actually. Schmuck this year? No, the one 2019. before, okay. I was accepted to present my work, right. but Sunday I didn't want to show what I was accepted to show with, so I just chucked them, and then I went to the mineral fair. I found the blocks of amber, so I just bought all of them,
and started work in 2 weeks. I finished all of them. อันนี้หลังจากที่เขาได้เริ่มทำงานกับตัวแว็กซ์แล้วก็ไปหล่อเป็นโลหะขึ้นมาเนี่ยเขาก็มาเจอ material ที่มันคืออัมพันธ์ก็บอกอันเนี้ยในปี 2019 เขาส่งงานไปประกวดมุกที่เป็นแฟร์ใหญ่ที่มิวนิกนะคะเขาก็ได้รับเลือกให้เข้าไปแสดงแต่ในช่วงนั้นเขายังไม่อยากจะแสดงงานโลหะเขาก็เลยภายใน 2 อาทิตย์เนี่ยเขาก็เลยเอาตัวอัมพันธ์เนี่ยมานั่งทำงานจนได้ซีรีส์นี้ขึ้นมาแล้วก็ไปโชว์ในมุก I mean, stone rings or the amber is also stone. It's interesting because you never know what you're gonna get until you finish polishing. Because when you buy the rough stone, chunk of stone, you can't see inside. You never know. Sometimes you have a bad luck. The inside is really full of conclusion or so. But it can be very interesting. Like I could not plan to have like a insect or some kind of plants, and it's kind of surprising. การทำงานกับหินหรือว่าในกรณีนี้ก็คือแอมเบอร์เนี่ยนะคะมันก็มีความน่าสนใจตรงที่ว่าเราจะไม่รู้เลยว่าเราจะเห็นอะไรหลังจากที่เราเสร็จจนกระทั่งเราทำงานเสร็จแล้วเพราะพอบางทีตอนที่ยังไม่ขัดเนี่ยมันก็ยังขุ่นๆเราก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำแต่พอขัดจนเสร็จแล้วเนี่ยเราถึงจะเห็นว่าข้างในมันมีอะไรบางทีเราเห็นว่าเป็นแมลงที่มันตายอยู่ข้างในตัวอัมพันธ์ก็มีความน่าสนใจของมัน It's good to have. Later.อันนี้ก็มีอยู่ในนิทรรศการนะคะ I think this one is actually there. Yeah. Oh, I didn't expect that. This is also totally a different thing. Parquet floor, how you call it? Floor with this wood. I was trying to make that with ring, like herringbone. พยายามจะทำให้เหมือนแบบพื้นปาเก้เอาไม้มาต่อกัน It's like a miniature. แล้วก็มันเหมือนคล้ายๆแพทเทิร์นที่เรียกว่า herringbone ที่มันเป็นสำหรับทำพวกเสื้อโค้ทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Yes, I mean I'm carving, most of the time, but sometimes I get bored, so I make something like this, for fun. ปกติเขาจะทำงานด้วยการแกะสลักแต่ว่าบางทีเขาก็เบื่อเขาก็เลยทำโปรเจกต์เล็กๆที่แบบทำอะไรที่มันแตกต่างกันออกไปบ้าง And I also sometimes I collect antique objects, like if I'm going to flea market or River City over there to buy antique objects. And once I found a tiny porcelain piece of lemon squeezer for dollhouse. You know dollhouse? Like for the puppets? เขาบอกว่าเขาสะสมพวกงานแอนทีคงานของเก่าบางทีก็ไปเดินตลาดขายของเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่พวกตัวดิสเพลย์ที่อยู่ในนี้ก็เป็นของสะสมส่วนตัวของเขาเองมีอยู่ทีนึงเขาไปเดินที่ตลาดของเก่าแล้วเขาเจอตัวที่มันหน้าตาเหมือนที่บีบมะนาวแต่ว่าอันเล็กๆสำหรับตุ๊กตาเขาก็เลยซื้อมา It's very tiny, but it was very made with real porcelain. So I made a ring out of it. เขาก็เลยมาทำแหวน I'm gonna squeeze you. แล้วก็ชื่อว่า I'm gonna squeeze you หรือว่าฉันจะบีบเธอนะอะไรอย่างเงี้ย Yeah, we sold one in the cufflinks. Yeah, that's true. This is a grey agate ring in different angles. I was accidentally carrying this in my bag when I was in Japan last time. Went to the traditional Japanese restaurant like this. They are waitress, and one of the waitress, she was wearing a similar color to my ring. So I gave it to her and then take a photo. Nice. So what colors are your rings? I can start wearing my dress to match. Look. อันนี้เขาบอกว่ามีอยู่ทีนึงเนี่ยเขาเอาแหวนใส่ในกระเป๋าแล้วก็ไปที่ญี่ปุ่นแล้วไปนั่งกินข้าวปรากฏคนที่เป็นพนักงานเสิร์ฟอะค่ะชุดกิโมโนมันสีเดียวกับแหวนเลยเขาก็เลยให้ไปเมื่อกี้พี่เลยแซวบอกว่าปกติแหวนสีอะไรพี่ได้แต่งตัวเหมือนกันจะได้ของฟรีบ้าง I don't know for you, but to me the ring is a very personal jewelry because you wear it in your hand. The most part you use
and you wear it, and at the same time you're feeling it all the time. I mean, not like a brooch or so, and you look at it all the time. So it's a very personal. เขาบอก sorry Yeah. ก็สำหรับเขาเนี่ยแหวนมันเป็นจิวเวลรี่ที่มีความเป็นส่วนตัวมากที่สุด เพราะมันอยู่กับเราอะแล้วก็อยู่ในอวัยวะที่เราใช้มากที่สุดเราสัมผัสมันมากที่สุดมันไม่เหมือนกับเข็มกลัดที่มันติดอยู่บนเสื้อมันไม่ได้ถูกเราโดยตรงอะไรประมาณนั้น So I'm really interested, who's buying my stuff, who's wearing it, and how does he or she wearing it. Like this is shungit is called. It's a black stone ring which I made a few years ago. Now it belongs to Kari Yamakigawa. เขาก็จะสนใจว่าแบบใครได้แหวนของเขาไปเอาไปใส่ยังไงแล้วก็มีความสัมพันธ์อะไรกับงานของเขาเพราะว่าเขาคิดว่ามันเป็นความส่วนตัวมากๆอย่างแหวนเมื่อกี้ก็จะมาอยู่กับคุณคาเรียมาคิค่ะว่าเป็นศิลปินที่ออสเตรเลีย And in Germany, in Ida Oberstein, I found a stone which is called eosite, which happens to be like a human skin color or even like a pig skin color. And they even call it a piggy stone because they used to carve a piggy figure for the souvenir for many years ago. Yeah. And I made a pig nose ring. เขาบอกว่าเขาไปที่อีดาอุสไตน์แล้วเขาก็ไปเจอหินชนิดหนึ่งที่เขาเรียกว่าพิกกี้สโตนหรือว่าเฮลส์ what's the name in Eosite. Eosite เขาบอกว่าอันเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยที่อีดาเนี่ยเขาจะเอามาแกะเป็นหมูแล้วก็ขายในพวกช็อปเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเอามาทำเป็นจมูกหมู And that's on my daughter. อันนี้ลูกสาวเขา I think I have just one or two more pictures to explain, the whole main process of my work. Like you see some of the unchi pieces at my exhibition. Does the word unchi say to you? It happened like this. I once received a parcel from the notice from the German customs that I'm expecting a parcel from overseas. So, but I was not expecting anything. But okay, I went to the customs. I paid my fee. I received the box, and there was this wood in it. The friend of mine just sent it to me, but he didn't send any notice what kind of wood it is or what should I do with it. He just sent it to me without any message. เขาบอกว่าถ้าเปิดดูข้างในงานนี้ค่ะมันจะมีงานที่เป็นอุนจิเนาะงานที่มันลักษณะเหมือนอึอย่างเงี้ยเขาก็เลยจะเล่าว่าที่มาที่ไปมันคืออะไรเขาบอกว่ามีวันหนึ่งเขาได้รับโทรศัพท์มาจากเหมือนศุลกากรของเมืองเขาอย่างเงี้ยบอกว่ามีของส่งมาดูซิว่ามันคืออะไรเขาไปถึงเขาแกะกล่องออกมามันเป็นก้อนไม้ก้อนหนึ่งซึ่งเพื่อนเขาส่งมาให้แต่ว่าไม่ได้มีโน้ตอะไรบอกเลยว่าจะให้ทำอะไรมันคือไม้อะไร And I thought I would call him. This is actually a person from New Zealand. He sent it from New Zealand to Germany extra. I thought I'd ask him, well, what is it? What should I do with it? But wait, maybe this is a challenge from him. He's giving me some quiz, So okay, I get it. So I didn't ask him anything. I received it. Then I left it on my working bench for few months. I didn't know what to do with it. But one day, idea came up, and next moment I was carving. เขาบอกว่าเพื่อนที่ส่งมาเนี่ยส่งมาจากนิวซีแลนด์เขาก็บอกโทรไปถามดีไหมว่าส่งมาทำไมจะให้ทำอะไรหรือเปล่าแต่ใจนึงเขาบอกว่าหรือว่าเพื่อนเขาส่งมาเพื่อเป็นการแบบท้าทายว่าแบบเฮ้ยฉันส่งวัสดุนี้มาเธอจะทำอะไรอยากดูเขาก็เลยเอาไม้อันนี้วางไว้บนเบนช์โต๊ะทำงานของเขาทิ้งไว้สัก 2-3 เดือนมีอยู่วันนึงไอเดียก็ปิ้งขึ้นมาบนหัวเขาแล้วเขาก็เริ่มที่จะแกะสลักก็ออกมาเป็นชิ้นนี้ Yeah, this was a perfect kind of wood to make unchi with. บอกว่าเป็นไม้ที่เหมาะมากกับการทำอึ Then I thought I could answer his question, his challenge, but that was not enough, maybe. Then I took myself a self-portrait with it, and I sent it to my friend. Then my circle, closed. เขาบอกว่าพอทำแหวนเสร็จแล้วมันแบบว่ามันเหมือนยังไม่ท้าทายพออ่ะเขาก็เลยต้องมาถ่ายรูปโดยที่มาถ่ายอยู่กับหน้าตัวเองเหมือนตัวเองกำลังแบบดมอึอยู่อะไรประมาณนี้แล้วก็ส่งกลับไปให้เพื่อน Thank you very much for listening.
ก็ presentation จบแล้วเดี๋ยวไปดูงานต่อแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีการคุยกันนิดนึงนะคะ Just a sec. I have a little booklet here. If you would like to have, you can buy. Just ask Ati, please. เดี๋ยวเรามีตัวหนังสืออันนี้ที่ยูทากะเอามาด้วยเดี๋ยวเรามีขายนะคะใครจะซื้อได้เดี๋ยวถ้าเกิดซื้อวันนี้ลดให้ 10% สำหรับคนที่มาฟังวันนี้นะคะเดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ข้างหน้านิดนึงเพื่อจะคุยสั้นๆคุยเสร็จแล้วเราจะได้ไปดูงานกันโอเค so should we sit in the front here and then we might have to pass the microphone between the two of you as we go here let's sit in the front Gimana Mandas? Okay, I have it. Yeah, so คำถามแรกที่อยากจะถามเขาก็คือว่าทำไมเขาถึงมาสนใจการแกะสลักเพราะว่าจริงๆเขาถูกเทรนมาทางด้านจิวเวลรี่นะคะทั้งสองคนเนี่ยถูกเทรนมาให้เป็นจิวเวลรี่เมคเกอร์คือการทำงานกับโลหะทำงานเชื่อมทำงานหล่อทำงานอะไรมาอะไรทำให้เขามาสนใจทางด้านงานแกะสลัก so you both started as trained jewelers Yes. trained metalsmithing goldsmithing yeah what made you interested in carving to begin with Yeah, for me, after my training as a goldsmith, as I said, I started studying in Ida Oberstein at this gemstone, school, university, and I started. We had actually in the beginning some courses that we had to start and carving and working with stones, but in my case. For me, it was not the right material. I mean, every stone I started with broke after a few wheels you were cutting on, and so and then, as I said before, then we had this topic, and I wanted to make this pearl necklace, and then I was looking for the shells, so I started with this. And for me, carving is also not only shaping something out, it's also cutting out and seeing the lines of the saw. And then it started with these pearly haptics because of I wanted to shape the whole shells or shape the shells like what is actually growing inside. Like the pearls which are actually growing in the shell. I overdo it, and I mean it's always beautiful. These shells are always beautiful. You cannot make something ugly out of it. I think it has always this shiny, and I tried to put it in acid and stuff like this, but it's very strong. Nothing happens. It has always this shiny surface. So I was thinking, then I have to overdo it and put shells, pearls everywhere, that to get it on the top. Okay. เขาบอกสำหรับเขาเนี่ยหลังจากที่เขาเรียนทางด้านจิวเวลรี่แล้วเนี่ยเขาไปเรียนที่โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนที่สอนทางด้านการแกะเน้นทางด้านหินละกันเขาก็เริ่มจากหินนั่นแหละเริ่มแกะสลักเริ่มนู่นนี่นั่นแต่ว่าพอหินเนี่ยมันแตกเยอะเขาก็เลยไม่ได้ไปทำงานกับหินโดยเฉพาะแล้วก็มาเจอวัสดุที่เขาชอบแล้วก็หลงรักก็คือตัวเปลือกหอยนะคะซึ่งนอกจากการแกะสลักแล้วเนี่ยอีกอันนึงที่เขาสนใจกับการทำงานที่เราเห็นเนี่ยคือการเลื่อยวัสดุออกมาเวลาเลื่อยเนี่ยมันก็จะมีรอยของเลื่อยอยู่ในวัสดุซึ่งอันนั้นเขาก็บอกว่าน่าสนใจเดี๋ยวถ้าเกิดเราไปดูงานของเขาเราก็จะเห็นอยู่พื้นผิวของเขาส่วนการแกะสลักเนี่ยเขาบอกว่ามันเหมือนเป็นการสร้างความงามเพิ่มความงามให้กับตัววัสดุที่มันมีอยู่อย่างหอยอย่างเงี้ยปกติเราจะเห็นมุกอยู่ข้างในแต่ว่าของเขามาสร้างมุกให้ข้างนอกเม็ดเดียวก็ไม่พอเขาก็เลยต้องทำทุกอย่างให้มันแบบดูแบบเม็ดเยอะๆถ้าเกิดเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาอาจจะเห็นงานอื่นๆของเขาที่จะเห็นว่า texture ของเขาเนี่ยจะมีไอตัวมุกอยู่ข้างนอกค่อนข้างเยอะอันนี้ก็เป็นคำตอบของ Danni and Yutaka how did you start carving because even during Munich
academy, you made some other types of jewelry as well, right? Yes, I did. I mean, actually, I learned in Japan traditional Japanese goldsmithing, which is like inlaying, mokumegane, kind of thing. You know, maybe you've heard of it. It's very complicated and traditional, and my teacher will faint when he knows what I'm doing now, because it's I'm somehow I dropped it all of it. So I'm going more simple and simple, primitive and primitive. Like simply what I'm doing is like people are doing like 30,000 years ago. I mean, but that makes fun. I mean, at the moment, or at least last 15 years. What was the moment that clicked for you that, you know, when did it start, the carving? I think first one I carved like one of the ring I showed, the mammoth tusk. When I saw the material at the mineral fair, I didn't know that the fossilized mammoth tusk, such a thing exists outside the museum, you know, which you can buy. I was fascinated. Then I heard you can work with it. It's not that hard like stone, like with a goldsmithing tool, you can work with, I heard. So in the next moment I just bought it and, you know, I was carving. Okay. Yeah. ของยูทากะเนี่ยเขาเทรนที่ทางด้านงานโลหะตั้งแต่ตอนอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะเพราะฉะนั้นตอนที่เขาเทรนเนี่ยมันจะเป็นเทคนิคญี่ปุ่นจ๋าเลยโมคุเมะกันเนี่ยอินเลย์แบบญี่ปุ่นซึ่งแบบเทคนิคที่แบบขั้นเทพอะเนาะแบบใช้ดีเทลเยอะแยะมากเขาบอกว่าถ้าเผื่อครูเขารู้ว่านะตอนนี้เขาทำอะไรครูคงเป็นลมไปแล้วเพราะว่ามันช่างแตกต่างกันเหลือเกินแล้วเขาบอกว่าจุดเริ่มของเขาอะมันมาจากที่ว่าเขาไปเห็นวัสดุที่มันคืองาแมมมอสพอไปเห็นงาแมมมอสเนี่ยเขาไม่เคยคิดว่าวัสดุพวกนี้มันสามารถจะมาทำอะไรได้เขาคิดว่าของพวกนี้มันอยู่ในแค่พิพิธภัณฑ์แต่เขาก็คนที่ขายเขาก็บอกว่าจริงๆมันเอามาแกะสลักได้นะไม่ต้องมีวัสดุอะไรมากมายก็พวกเนี่ยวัสดุที่เราใช้แฮนด์ทูลสำหรับทำจิวเวลรี่ก็สามารถที่จะแกะสลักได้เขาก็เลยเริ่มมาจากตรงนั้นแล้วก็หลงรักการแกะสลักมาตั้งแต่ตอนนั้น Question for Yutaka now, but you're going back to metal now. I'm not going back. I mean, I never left metal. I saw, Okay. You know, from my feeling, just maybe I'm not so concentrated with the other people. I'm just going, you know, going there, coming back, and going somewhere else, and it depends on you know, what I'm interested in at the moment. So. Okay. เมื่อกี้ถามเขาว่าเอาแล้วคือณตอนนี้คือกลับไปทำงานกับโลหะอีกรอบนึงหรือเปล่าแต่ของเขาบอกจริงๆแล้วเนี่ยคือจริงๆเขาก็ไม่ได้ทิ้งโลหะตั้งแต่ตอนนั้นแต่กระบวนการทำเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าณตอนนั้นเขาอยากจะทำงานกับวัสดุอะไรสนใจวัสดุอะไรมากกว่านั้นงานของเขาก็จะเป็นเหมือนว่าวัสดุนำไป Danni, what other materials do you use in your work besides pearls, mother of pearls and golalith? Yeah, so when I started with mother of pearl, I started at the same time enameling. So these were two materials I was then playing with, and with the enamel was also like there was nobody who trained me in enameling. There was a big oven beside me and then a big cupboard with colors, and it's just like go and do something with it. And so I was experimenting with enamel and also not making jewelry. There were like just plates, sheets and pictures in the end. And it was also just I chose like only 3 colors and looking what happens when I leave it too long in the kiln, when I take it out before, and when I put the temperature higher and stuff like this. So what I was interested in these both materials, because the one is an organic material and it's just there made by nature, and I cannot reproduce it. And with enamel, it's an industrial one, and I have always access to it. There is, I mean, it's always produced, and I mean, I can use it, and even when I do something wrong or when there is
no limit. And I also started engraving in the enamel, like to cut the enamel away with a diamond drill, and then see the lines, and the lines which I also see when I cut a material like the galalit, or I was also working in wood for a while, and to see a kind of drawing when I open the block of the galalit or the material, which makes the saw depends on. I saw everything by hand. It's not a machine saw, and then you have some nice drawings and lines in the material. นี่ถามเขาว่าแล้วเขาทำงานกับวัสดุอื่นไหมนอกจากเปลือกหอยนะคะเขาก็บอกว่าก็มีทำงานกับกาลาลิตที่เมื่อกี้พูดถึงแล้วก็มีทำงานกับโลหะลงยาร้อนซึ่งโลหะลงยาร้อนเนี่ยสำหรับเขามันมีความแตกต่างกับเปลือกหอยเพราะเปลือกหอยเนี่ยมันมาจากธรรมชาติซึ่งมันมีอยู่แล้วในตัวของมันเองแต่เขาพยายามสร้างอะไรขึ้นมาใหม่แต่จริงๆเขาไม่ได้เรียนวิธีการทำมาด้วยซ้ำเพราะว่าที่โรงเรียนเขาก็มีเตาอบอยู่เขาก็ไปทดลองทำเรื่อยๆแล้วก็คิดว่าการเอาวัสดุ2อันนี้มาผสมกันมันน่าสนใจแล้วก็การใช้เลื่อยในการหั่นเหรอไม่รู้เรียกว่าอะไรที่จะเอาตัววัสดุให้มันแยกออกมาเนี่ยมันก็จะเกิดรอยของการเลื่อยรอยของเส้นมีดสีพอแกะออกมาเนี่ยมันก็จะเหมือนว่าเห็นเป็นภาพวาดอยู่ข้างในเดี๋ยวถ้าเกิดเราไปดูงานเขาก็จะเห็นนะเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วก็น่าจะเขาชอบอารมณ์ตรงนี้นอกจากนั้นไอ้ตัวลงยาเนี่ยเขาก็มีการเอาดริลและอันเล็กๆเนี่ยเอามาวาดรูปลายลงบนเหมือนพอเราเผาแก้วลงไปบนโลหะเสร็จแล้วใช่ไหมเขาก็เอาตัวบิดมาเอาแก้วออกไปด้วยเพื่อจะได้เห็นลวดลายข้างในอะไรประมาณนั้น Now both of you works with sort of like fleeting moments in a way like with your soaps it's once there it might not be there the next day with Yutaka with your sabi with the rust and also with the enamel pieces what's your thought on that let me translate ถามเขาว่าในงานของเขาเนี่ยค่ะมันมีการพูดถึงเหมือนอนิจจังเนาะแบบมันไม่ได้อยู่ในสภาพนั้นตลอดเวลาแล้วในการทำงานจิวเวลรี่เนี่ยบางคนแบบทำงานจิวเวลรี่จะซื้องานเฮ้ยเดี๋ยวมันเอาไปแล้วมันจะเป็นอะไรยังไงอย่างของดานนี่อย่างเงี้ยสบู่ถ้าเกิดเอาไปใช้ไปแล้วมันเป็นยังไงอย่างของยูทากะมันจะมีงานที่เป็นเหมือนขึ้นสนิมแล้วหรือว่าเป็นงานที่เป็นอินาเมลใส่ไปใส่มามันก็จะแตกมันจะหลุดไปเขามีความคิดเห็นยังไงกับตรงนี้ Yeah, I think it's a part of my culture where I come from, Japan. Maybe you have heard of the philosophy. Our philosophy. It's called wabi-sabi. It's not that I'm thinking about it all the time. It's not my theme or anything, but it still occurs because I love antique object, which has a really nice touch of the all the time which each object has passed, and I also like this aspect that the jewelry also ages in a good way. The most of the jewelry or most of the artwork is in a perfect shape when you buy it, when it's new. As soon as you start wearing it, you're hitting things, or time goes by, it gets dull, it gets less shiny and losing its value. But I wanted to make jewelry of mine in other way around, that it will grow on you, that like rusty steel one. I have here one of my steel ring. I'm wearing it every day. My gallerist in the States, ATTA, she bought a similar one for herself. She wears it also every day. But both of our rings looks totally different because it grows on your body. It reacts on your body, how you are, how you live, and it reacts on your body. Also, the ATTA bought another ring, steel ring of mine in Munich, which is gold gilded. I'm really looking forward how it turn. Maybe rust come out of the gold gild or not, and the process I'm interested. Okay. Hold on. Let me translate before I forget. ยูทากะเขาบอกว่าสำหรับเขาเนี่ยเขาไม่ได้คิดถึงคอนเซปต์ของวาบิซาบิ
แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นคนญี่ปุ่นด้วยมั้งมันอาจจะแบบฝังอยู่ในตัวตนของเขาอะนะคะแล้วเขาบอกว่าเขาชอบของเก่าในเวลาเขาไปซื้อของเก่าเนี่ยสิ่งที่เขาเห็นคือไอ้ตัวแบบ patination ของที่มันสีมันหลุดไปแล้วบ้างหรือว่าโลหะที่มันมีขึ้นสนิมมันมีความงดงามของมันอยู่อย่างนั้นเขาก็เลยสนใจที่จะเอาเรื่องนี้มาพูดในขณะเดียวกันบางทีเนี่ยคนซื้ออะไรไปสมมติว่าแหวนที่แบบเงากริบเลยเนี่ยใช้ไปใช้มามันก็จะไม่เงาละหรือว่าอย่างแหวนของเขาที่เป็นแหวนที่มีสนิมเนี่ยใส่ไปใส่มาสนิมมันก็หายไปเขาบอกว่าแหวนที่เขาใส่อยู่เนี่ยแกลเลอรี่ที่อเมริกาซื้อไปแล้วเขาก็ใส่เจ้าของแกลเลอรี่เขาก็ใส่ทุกวันเหมือนกันแต่ว่าแหวนออกมาเนี่ยพื้นผิวมันไม่เหมือนกันหลังจากที่ใส่ไปแล้ว1 ปีเพราะว่าเหงื่อแต่ละคนไม่เหมือนกันวิธีการใช้ชีวิตไม่เหมือนกันความชื้นในอากาศไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดความเป็นส่วนตัวขึ้นมาเขาก็เลยสนใจเรื่องพวกนี้แล้วอีกอันนึงแหวนข้างในเนี่ยค่ะที่จะเห็นที่มันเป็นสีทองเนี่ยเขาจะใช้เทคนิคที่เขาเรียกว่าไฟกิลเดไม่แน่ใจว่ามันเหมือนว่าลงรักปิดทองไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวต้องถามอาจารย์แต่เขาบอกว่าอันเนี้ยข้างในมันเป็นบรอนซ์มันเป็นบรัสแต่ว่าข้างนอกเนี่ยมันเป็นทองเนี่ยใช้ไปใช้มาแล้วเนี่ยสนิมที่มันอยู่ข้างในมันจะโผล่ขึ้นมาหรือเปล่าในอนาคตอันนี้เขาก็ไม่รู้เขาก็บอกว่าก็ต้องลองดูว่ามันจะเป็นยังไงโอเค your turn Yeah, in my pieces it's different. It's actually, yes, of course, with the enamel, and I apply it on copper, so the copper is also always when it comes through, or when the enamel is not everywhere, or there is copper on the back, it's also changing the colors. But actually the foam series was my first body of work where this happens with that there is a not that there is going away something and it will be different in the next day or whatever. And also when I started with the foam, it was not in the beginning this idea or meant to be like, or I was not so much thinking about it. Yes, of course, when I wash my hands now, then it looks totally different. The first idea was like to apply or to work with the soap like with the mother of pearl, and to value that hotel soap which you get normally for free, and that you have something with you during the COVID times, and you have it with you and you can wash your hands, you have a nice object. Okay. Yeah. เขาบอกว่าสำหรับเขาอ่ะเขาไม่ได้ทำงานในเชิงเดียวกับของยูทากะงานโซฟเป็นงานแรกของเขาที่มันเหมือนว่าแบบมันสูญสลายไปได้เพราะงานอื่นก็จะเป็นงานใช้โลหะใช้อะไรพวกนี้มันก็จะไม่สูญสลายนะคะแล้วเขาบอกว่าอย่างงานนี้เขาไม่ได้คิดถึงว่าสบู่มันจะหายไปหรือว่าอะไรยังไงตอนที่เริ่มตอนแรกเขาก็แค่คิดว่าสบู่มันก็คือ material อันหนึ่งซึ่งสามารถมาเพิ่มคุณค่าและมูลค่าให้มันได้ในช่วงโควิดที่เราสามารถที่จะเอาไปใช้ได้อะไรประมาณอย่างนั้นเดี๋ยวเราเปิดโอกาสให้ถามคำถามดีกว่าค่ะจะได้ไปเดินดูงานกันYeah. I think when Yutaka talked about I guess reducing the material down to a form, and how you mentioned that there's only one best form for a particular piece of material perhaps, and that's something said by your master also. And I think about how that is similar to a way in which you photograph also, or a way in which I photograph. You know, Bresson, Cartier-Bresson, he said that. Bresson, he said that a photograph should concretize a situation, so you don't necessarily have to make many photographs, but you need to make a photograph that represents or concretizes that situation. So it's really delightful for me to be able to draw that connection between a material-based art and something more visual. Yeah. Thank you. Thank you. แปลเองเลยแล้วกันตอน ตอนยูทากะพูดถึงงานว่าเขา เข้าไปใกล้ปากนิดนึง ว่าเขาลดทอน material ให้ลงไปถึงฟอร์มที่เขาคิดว่าเป็นฟอร์มที่สวยที่สุด
ที่เป็นไปได้ของชิ้น material นั้นนะผมก็เปรียบเทียบกับการถ่ายภาพเหมือนกันว่าในการถ่ายภาพเนี่ยเราจะต้องค้นหาฟอร์มหรือจังหวะที่มันรวบความวุ่นวายหรือ complexity ต่างๆให้มาอยู่ในฟอร์มที่มันสมบูรณ์ที่สุดหรือว่าฟอร์มที่จะ represent เรื่องราวนะตรงนั้นให้ได้มันก็เป็นความเชื่อมโยงระหว่าง visual art กับ material based art ที่ผมคิดว่าน่าสนใจดีครับ เดี๋ยวเจมต้องรบกวนให้พี่แปลให้นิดนึงครับน่าจะแบบชำนาญกว่าเจมก็คือเจมสนใจว่าตอนที่เวลาคุณเขาสร้างงานใช่ไหมครับแล้วเหมือนกับว่ามีตัว raw material เหลือจากชิ้นงานที่เหมือนกับว่าเลยจุดที่สวยที่สุดที่เขาแบบวางแผนไว้อย่างเงี้ยเจมแค่อยากรู้ว่าเมื่อจุดที่มันไปอยู่ในสุสานของเขาแล้วอยากรู้ว่ามันจะมีการกลับมาสร้างความงามขึ้นมาให้ชิ้นนั้นอีกไหมหรือว่าถ้ามันเลยจุดที่ perfectionist ของเขาไปแล้วก็คือแบบถือว่าโอเคเราจบกันกับชิ้นนั้น This is a question for Yutaka. For the pieces in your graveyards, is there a chance for them to come back to life in a different shapes and form? Because they have passed their perfect form already. None of them has ever returned from the graveyard yet, but maybe whether we are survivor or maybe revival or reborn. I don't know. I don't think so, but it could be. Most of them, I went too far. That means it's the ring arm got too thin, or not just I don't like it or anything like this. I went too far. The most of them. So, but you never know. Maybe, yeah. เขาบอกว่านะตอนถึงปัจจุบันยังไม่มีอะไรที่ถูกคืนชีพขึ้นปลุกคืนชีพออกมาจากสุสานเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะเหมือนไปลึกเกินไปจนกระทั่ง material มันบางเกินที่จะเอากลับมาเป็นแหวนแล้วหรือว่าอะไรยังไงอันนี้ก็เป็นธีมหนึ่งที่เราพูดถึงงาน exhibition อันนี้นะคะซันดราที่ไม่ได้มาเนี่ยเขาเป็นคนวาดภาพที่อยู่ตรงนั้นการทำงานของยูทากะกับซันดราจะแตกต่างกันที่ยูทากะลดทอนฟอร์มจากบล็อกบางอย่างของซันดราจะเป็นการเพิ่มตัวสีหรือว่าชักโคเข้าไปบนกระดาษมันก็จะมี2 อย่างแต่ว่าไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ทั้ง2คนจะต้องรู้ว่าจะต้องหยุดตรงไหนตาและเซนส์ของศิลปินจะต้องเป็นตัวที่กำหนดว่าความงามที่เขาคิดว่างามที่สุดแล้วมันคืออยู่ตรงไหนอันนี้มันเป็นสิ่งสำคัญที่ศิลปินจะต้องเทรนมีคำถามเพิ่มเติมOkay. It's really honor to meet both of you and learn from your experience today. ดังอันนี้ไม่ใช่ไมค์ค่ะอันนี้อัดอยู่เสียงเฉยๆเพราะนั้นน้องต้องพูดดังหน่อย Oh, okay. It's really honor to meet both of you here today and learn from your experience. I have a few questions for both of you. The first is you. I just curious that Germany is a country that's concerned about sustainability and it has prolonged the environment for a long time until now. And you use the material of the shell, right, to make the jewelry. Did it legal with the law? Like sometimes that people who concerned about sustainability, they think that when we collect the shell from the beach, may destroy the environment from the sea level, something like that. Did you understand the question? Sorry, I didn't got it. Let me explain. It's like when you're collecting shells, from the beach. Some people said it's not very good for the environment because you remove something from the environment to use. What's your thought on this? Okay. Yes, with the shells it's like the big shells, for example, I found like on flea markets and also some from the Pacific Oceans where I know that it's still okay to get them out. Then I work with there is a farm and they have some certificated shells.
these big ones. And the small shells, yes, I collect them from beaches, and I think when it's still when I know there are still enough, and it's not like they are under, how you call it, yeah, when they're under protection, like for example coral or something like this, then of course I don't take them. Yeah, it's just like that. Yeah, I have to be sure that it's okay to have them. Thank you so much. I didn't shoot the mammals, by the way. เมื่อกี้คำถามมีอยู่ว่าอย่างที่ตอนนี้มันพวกเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะว่าการเอาเปลือกหอยมาใช้ในการทำงานเนี่ยมันถือว่ารู้สึกผิดไหมในเชิงของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอะไรประมาณนั้นดานี่เขาบอกว่างานของเขาเปลือกหอยพวกนี้บางทีเขาก็ซื้อมาจากฟาร์มบ้างหรือว่าอะไรบ้างเป็นพื้นที่ที่รู้ว่ามันไม่ใช่เปลือกหอยที่เหมือนห้ามเพราะมันจะมีเปลือกหอยแค่บางชนิดที่แบบว่าห้ามเก็บห้ามอะไรอย่างเงี้ยนะสิ่งที่เขาใช้ก็จะไม่ใช่เปลือกหอยพวกนั้นค่ะบางทีเวลาเราไปชายหาดเราก็หยิบเปลือกหอยมาเนาะมันไม่ใช่หอยทุกชนิดที่มันมีกฎหมายห้ามที่มันสามารถจะเก็บมาใช้ได้ Thank you so much. And for I would like to ask about the umbrella that you use. This is from the kind of rubble or stones. อะไรเป็นภาษาไทยก็ได้ค่ะเดี๋ยวพี่แปลให้ไม่ได้ยินเสียง อัมพันธ์นะคะ อัมพันธ์อะไรนะคะ อัมพันธ์ที่เขาใช้อะค่ะคือเอาไม้ใกล้ๆเขาทำมาจากคือเขาใช้จากยางธรรมชาติหรือว่าจากหินนะคะอันนี้ไม่ต้องถามอัมพันธ์มันเป็นยางที่ถูกมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วที่มันเป็นยางสนที่มันถูกไอ้พวกความดันความกดดันไอ้ pressure แล้วก็ temperature ที่สูงที่มันทำให้เกิดเป็นอันนี้เพราะฉะนั้นอัมพันธ์คือวัสดุธรรมชาติคือค่ะที่หนูสงสัยเพราะว่าหนูก็กำลังทดลองอัมพันธ์อยู่เหมือนกันนะคะก็เลยแปลกใจว่าทำไมของเขาสามารถเอามาทำได้โดยที่มันไม่เหนียวมือค่ะแบบขึ้นรูปได้เลยหรอshe's wondering like when you work with amber normally when you work with amber it has this like stickiness to it No, that's not amber. I mean, young amber, which is actually not amber, like a material which is growing to the amber, that gets sticky. Resin, you mean? มันจะมีชื่อลืมชื่อไปแล้วมันจะมียางสนที่มันยังไม่ได้เป็นแอมเบอร์เขาจะมีชื่ออยู่อันหนึ่งอันนั้นน่ะมันจะเป็นยางแต่ถ้าเกิดมันเป็นแอมเบอร์แล้วเนี่ยมันก็จะมีความแข็งซึ่งเราก็ใช้กรอออกมาได้มันก็จะไม่หนืดอะค่ะ But I know what you mean, yeah. I forgot the name for it. There's a name for that particular kind of amber. Yeah, yeah. There is like a between material, yeah. Like it's not quite as old as Right. Yeah. Thank you so much. Sorry. ถ้าถามคุณยูกะตะว่าอย่างไม้ที่เพื่อนเขาส่งมาให้จากนิวซีแลนด์นะคะแล้วเขาเอามาทำเป็นอุนจิใช่ไหมคะ perception ของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเป็นลักษณะวนๆอย่างนี้แต่ว่าถ้าเป็น perception ของคนที่พบเห็นทั่วไปหรือว่าเพื่อนของเขาเนี่ยต่างกันไหมคะอุนจิในภาพลักษณ์นิฮอนจิน Yeah. She's asking, for the unji piece that you made, for Asian people, that's the kind of unji we know of, for your friend in New Zealand. Yeah. Does it recognize it as unji as well, or is it ice cream or something like that? I think he quite understood. Was it Carl? No. Okay. It's a Walter Freeman. Okay. เขาก็น่าจะเข้าใจว่ามันเป็นอุนจิเหมือนกัน ขอบคุณ thank you ค่ะ อาจารย์มีคำถามไหมคะอาจารย์ อาจารย์なんかないのเนี่ยそうですかงั้นเดี๋ยวเราไปชมงานแล้วก็คุยถามกันได้แต่อาจจะแบ่งเป็น2กลุ่มก็ได้ค่ะจะได้ไม่แน่นเกินไปนะคะแล้วเดี๋ยวเรามีไอติมข้างนอกมาเสิร์ฟจากสปอนเซอร์โดยอาซาบุซาโบอาซาบุซาโบเป็นไอศครีมนะคะเรามีเป็นถ้วยๆแต่ว่าถ้าเผื่อไปตามห้างไอคอนสยามที่ไหนเซ็นทรัลเวิลด์ก็สามารถที่จะไปกดซื้อได้ก็มีไอติมให้ทานได้ด้วยนะคะ
ก็ขอบคุณยูทากะกับดานนี่ที่มาคุยกับเราวันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อยังไงก็ตบมือให้เขาด้วยกันแล้วกันค่ะ Thank you.